สำหรับชาวต่างชาติที่ย้ายมาใช้ชีวิตในกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ของไทยนานกว่า2 ปีความรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งแปลกใหม่มักจะเริ่มจางหายไปคุณฮันก็เช่นกันเธอใช้ชีวิตอย่างมั่นใจคุ้นเคยกับความสะดวกสบายในคอนโดมิเนียมหรือห้างสรรพสินค้าที่ทันสมัยจนกระทั่งวันหนึ่งที่เธอต้องเดินทางออกนอกเส้นทางคุ้นเคยและความจำเป็นบังคับให้ต้องแวะปั๊มน้ำมันข้างทางในคลิปวิดีโอที่กำลังเป็นกระแสฮันยืนถือกล้องด้วยสีหน้าสับสนปนขบขันฉากหลังคือห้องน้ำสาธารณะในปั๊มน้ำมันที่ดูสะอาดสะอ้านปูกระเบื้องอย่างดีและดูทันสมัยซึ่งด้วยบรรยากาศแบบนี้ตามสามัญสำนึกของชาวต่างชาติเธอคาดหวังเต็มเปี่ยมว่าจะได้เจอกับชักโครกแบบนั่งราบเหมือนที่บ้านเกิดหรือในกรุงเทพแต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปสิ่งที่ปรากฏตรงหน้ากลับทำให้เธอต้องชะงักมันคือสิ่งที่เธอเรียกว่าส้วมลูกผสมที่น่าฉงนมันไม่ใช่ส้วมหลุมตักราดแบบโบราณที่ต้องใช้ขันตักน้ำแต่เป็นโถนั่งยองที่ติดตั้งระบบกดน้ำอัตโนมัติหรือก้านกดน้ำโครเมียมมันวาล์วที่ผนังอย่างดิบดีความขัดแย้งนี้เองที่ทำให้เธอสับสนเพราะระบบน้ำดูทันสมัยและสะดวกสบายเหมือนชักโครกทั่วไปแต่รูปแบบการใช้งานกลับต้องอาศัยทักษะกายกรรมแบบดั้งเดิมคือการนั่งยองซึ่งขัดกับความคาดหวังของเธออย่างรุนแรงฮันเปิดใจผ่านคลิปว่านี่คือเรื่องน่าตกใจทางวัฒนธรรมที่ฉันยังคงไม่ชินสักทีแม้จะอยู่ไทยมา2 ปีแล้วประโยคนี้สะท้อนให้เห็นว่าชีวิตส่วนใหญ่ของเธออาจจะวนเวียนอยู่แต่ในพื้นที่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบตะวันตกการได้มาเจอส้วมนั่งยองในปั๊มน้ำมันจึงอาจเป็นเรื่องแปลกใหม่หรือนานๆเจอทีสำหรับเธอปัญหาของเธอไม่ได้อยู่ที่ระบบกดน้ำที่ดูใช้ง่ายแต่มันอยู่ที่ท่าทางฮันสารภาพอย่างตรงไปตรงมาว่าจริงๆแล้วมันน่าจะมีคู่มือการใช้งานแปะบอกไว้หน่อยนะคะเพราะพูดตามตรงเลยนะฉันไม่รู้จริงๆว่าต้องทำยังไงกับเจ้าสิ่งนี้ความสับสนของเธอคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนของความแตกต่างทางกายภาพชาวตะวันตกส่วนใหญ่มีข้อจำกัดเรื่องเอ็นร้อยหวายทำให้ไม่สามารถนั่งยองโดยวางส้นเท้าให้ราบไปกับพื้นเหมือนคนไทยเมื่อต้องมาเจอส้วมที่ดูเหมือนจะทันสมัยคือมีที่กดน้ำแต่ต้องนั่งยองเธอจึงเกิดคำถามมากมายว่าต้องวางเท้าตรงไหนต้องหันหน้าไปทางทิศใดหรือต้องจัดการเสื้อผ้าอย่างไรไม่ให้เลอะเทอะในขณะเดียวกันเรื่องนี้ก็สะท้อนมุมมองที่น่าสนใจของวัฒนธรรมไทยเพราะสำหรับคนไทยจำนวนมากโดยเฉพาะผู้ที่คุ้นเคยกับวิถีชีวิตต่างจังหวัดส้วมนั่งยองคือความสบายใจและถูกสุขลักษณะในความรู้สึกเพราะไม่ต้องเอาผิวหนังไปสัมผัสกับโถร่วมกับใครการมีที่กดน้ำแบบนี้ยิ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมที่สะดวกสบายที่สุดแล้วแต่ในทางกลับกันเรากลับเห็นผู้เฒ่าผู้แก่คนไทยหลายคนที่ต้องไปใช้ชักโครกแบบนั่งราบในเมืองแล้วเกิดความไม่ถนัดจนต้องปีนขึ้นไปนั่งยองบนฝารองนั่งเพราะความคุ้นชินเดิมดังนั้นคำขอคู่มือการใช้งานของฮันจึงไม่ใช่เรื่องตลกเพียงอย่างเดียวแต่มันคือการปะทะกันของสองความคุ้นเคยระหว่างฝรั่งที่มองหาที่นั่งสบายๆกับนวัตกรรมส้วมไทยที่พัฒนามาเพื่อตอบโจทย์คนท้องถิ่นการเดินทางครั้งนี้ของฮันจึงไม่ได้จบแค่การทำธุระส่วนตัวแต่เป็นการเปิดโลกใบใหม่ที่สอนให้รู้ว่าในความทันสมัยของปั๊มน้ำมันไทยยังมีความเป็นไทยดั้งเดิมซ่อนอยู่อย่างแนบเนียนทันทีที่คลิปวิดีโอการเผชิญหน้ากับส้วมนั่งยองแบบมีที่กดน้ำของฮันถูกเผยแพร่ออกไปสู่สายตาชาวโลกพื้นที่แสดงความคิดเห็นใต้คลิปก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่กระดานข้อความธรรมดาอีกต่อไปแต่มันได้กลายสภาพเป็นห้องเรียนสุขศึกษาภาคปฏิบัติและกลุ่มบำบัดความทุกข์ขนาดใหญ่ที่รวบรวมเหล่าชาวต่างชาติจากทั่วทุกมุมโลกที่เคยมาเยือนเมืองไทยให้เข้ามาร่วมระบายความในใจและแลกเปลี่ยนประสบการณ์อันแสนทุลักทุเลนี้กันอย่างถล่มทลายปรากฏการณ์นี้พิสูจน์ให้เห็นว่าแม้พวกเขาจะมาจากต่างวัฒนธรรมต่างภาษาแต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับส้วมนั่งยองทุกคนต่างมีความรู้สึกเป็นหัวอกเดียวกันอย่างน่าประหลาดเสียงสะท้อนส่วนใหญ่ที่เรียกเสียงฮาได้มากที่สุดคือการเข้ามาสารภาพถึงความพ่ายแพ้ทางกายภาพชาวต่างชาติจำนวนมหาศาลเข้ามาคอมเมนต์ด้วยอารมณ์ขันปนน้ำตาว่านี่คือบททดสอบที่โหดหินที่สุดยิ่งกว่าการกินส้มตำพริก10 เม็ดหลายคนอธิบายถึงปัญหาเรื่องสรีระของชาวตะวันตกอย่างละเอียดว่าเอ็นร้อยหวายและข้อเท้าของพวกเขาไม่ยืดหยุ่นพอที่จะทำท่านั่งยองแบบคนเอเชียได้การต้องนั่งยองโดยให้ฝ่าเท้าตรึงราบไปกับพื้นจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาบางคนเปรียบเทียบว่านี่ไม่ใช่การเข้าห้องน้ำแต่มันคือการออกกำลังกายท่าบริหารขาขั้นสูงสุดกฎเหล็กคือห้ามมองต่ำให้มองตรงไปข้างหน้าแล้วเกรงหน้าขาให้สุดชีวิตถ้าเผลอคลายกล้ามเนื้อเมื่อไหร่อาจจะล้มหงายหลังได้ทันที
หรือบางคนก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์สุดระทึกว่าเคยขาอ่อนแรงกลางคันจนตัวสั่นเหมือนลูกนกตกน้ำต้องเอามือยันผนังห้องน้ำไว้แน่นมากด้วยความกลัวว่าจะลื่นตกลงไปนอกจากเรื่องปวดขาแล้วประเด็นที่ถูกถกเถียงกันอย่างดุเดือดไม่แพ้กันคือปัญหาเรื่องการจัดการเสื้อผ้าซึ่งเป็นปัญหาระดับโลกที่ชาวต่างชาติยังหาข้อสรุปที่ลงตัวไม่ได้เพราะความกังวลหลักของพวกเขาคือพื้นห้องน้ำที่มักจะเปียกชื้นการดึงกางเกงลงมาแค่หัวเข่าหรือข้อเท้าจึงมีความเสี่ยงสูงมากที่ขากางเกงจะไปกวาดเอาน้ำบนพื้นติดขึ้นมาด้วยจึงเกิดเป็นคำแนะนำสูตรเด็ดจากรุ่นพี่ที่อยู่ไทยมานานโดยบางคนแนะนำให้ถอดขากางเกงออกจากขาข้างหนึ่งอย่างสมบูรณ์แล้วเอาขากางเกงนั้นพาดไว้บนบ่าเพื่อความคล่องตัวแต่ที่มีคนเห็นด้วยมากที่สุดคือคำแนะนำให้ถอดออกให้หมดแล้วแขวนไว้ที่ตะขอประตูหรือถ้าไม่มีตะขอก็พาดไว้ที่คอตัวเองเพื่อความปลอดภัยและความสบายใจที่สุดซึ่งกลายเป็นเคล็ดลับสุดฮาที่คนไทยอ่านแล้วอาจจะต้องเกาหัวด้วยความงงความสับสนยังไม่จบเพียงแค่นั้นเพราะชาวต่างชาติจำนวนมากยังงุนงงกับดีไซน์ของส้วมลูกผสมที่ฮันเจอพวกเขาคุ้นเคยกับตรรกะที่ว่าถ้าเป็นส้วมหลุมต้องใช้ขันตักแต่ถ้าเป็นส้วมที่มีที่กดน้ำต้องเป็นชักโครกแบบนั่งราบเท่านั้นพอมาเจอส้วมนั่งยองที่มีก้านกดน้ำโครเมียมเงาวับติดผนังสมองของพวกเขาจึงประมวลผลไม่ทันหลายคนบ่นอุบว่ารู้สึกเหมือนโดนหลอกเพราะเห็นปุ่มกดน้ำนึกว่าจะสบายที่ไหนได้ต้องมานั่งเกรงขาเหมือนเดิมหรือบางคนถึงกับยืนงงอยู่หน้าโถตั้งนานพยายามมองหาปุ่มลับที่จะทำให้ที่นั่งมันเด้งขึ้นมาเพราะมันดูทันสมัยเกินกว่าจะเป็นส้วมนั่งยองซึ่งยืนยันได้ดีว่าการมีป้ายบอกวิธีใช้ตามที่ฮันร้องขอนั้นจำเป็นจริงๆในขณะที่ชาวต่างชาติกำลังปรับทุกข์กันอย่างออกรถก็มีชาวเน็ตไทยจำนวนไม่น้อยที่แฝงตัวเข้าไปอ่านและร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยความเอ็นดูปฏิกิริยาของคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องน่าอายแต่กลับมองว่าเป็นความน่ารักของความแตกต่างทางวัฒนธรรมคนไทยหลายคนเข้าไปช่วยอธิบายถึงข้อดีที่ชาวต่างชาติอาจมองข้ามไปโดยเฉพาะประเด็นเรื่องสุขอนามัยว่าจริงๆแล้วส้วมนั่งยองแบบนี้สะอาดกว่าชักโครกนั่งราบในที่สาธารณะมากเพราะร่างกายไม่ต้องไปสัมผัสกับผิวโถที่ใครก็นั่งมาก่อนหน้านี้ถือเป็นการเว้นระยะห่างทางสังคมกับเชื้อโรคที่ดีที่สุดคำอธิบายนี้ทำให้ชาวต่างชาติหลายคนที่เคยรังเกียจเริ่มเปิดใจและมองเห็นเหตุผลเบื้องหลังนอกจากนี้คนไทยยังได้แบ่งปันเรื่องราวในมุมกลับที่ทำให้ฝรั่งต้องร้องว้าวนั่นคือเรื่องราวของผู้สูงอายุไทยที่มีปัญหากับชักโครกแบบฝรั่งเช่นกันมีเรื่องเล่ามากมายว่าคุณย่าคุณยายเกลียดชักโครกนั่งราบมากเพราะนั่งไม่ถนัดและเบ่งไม่ออกเวลาไปห้างสรรพสินค้าจึงมักจะบ่นเสมอถ้าไม่เจอห้องน้ำนั่งยองหรือบางทีลูกหลานก็ต้องคอยเตือนว่าห้ามปีนขึ้นไปนั่งยองบนฝาชักโครกเด็ดขาดเพราะอันตรายเรื่องเล่านี้กลายเป็นจุดเชื่อมโยงที่สำคัญที่ทำให้ชาวต่างชาติเข้าใจว่าความลำบากไม่ใช่เรื่องของเชื้อชาติแต่เป็นเรื่องของความคุ้นชินสิ่งที่ฝรั่งมองว่ายากคือสิ่งที่คนเฒ่าคนแก่ไทยมองว่าง่ายและสิ่งที่ฝรั่งมองว่าสบายคือสิ่งที่คนแก่ไทยมองว่าลำบากบทสรุปท่ามกลางเสียงหัวเราะและการแลกเปลี่ยนเคล็ดลับนี้ทำให้ข้อเสนอของฮันเรื่องคู่มือการใช้งานกลับได้รับเสียงสนับสนุนอย่างจริงจังจากทั้งสองฝ่ายชาวเน็ตต่างลงความเห็นว่าในยุคที่ประเทศไทยเปิดรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกการมีป้ายรูปภาพเล็กๆแปะไว้หน้าประตูเพื่อบอกทิศทางการนั่งหรือบอกวิธีจัดการกับเสื้อผ้าอาจจะเป็นการแสดงความใส่ใจเล็กๆน้อยๆที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผู้มาเยือนเพราะสุดท้ายแล้วเรื่องราวในห้องน้ำสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นว่ามนุษย์เราไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าความเข้าใจและการช่วยเหลือเกื้อกูลกันแม้กระทั่งในเรื่องที่ดูธรรมดาที่สุดอย่างการปลดทุกข์ก็ตาม